ส่วนเรื่องการเมืองเรื่องคดีวันนี้ครับวันนี้มีข่าวจากสำนักงานอัยการสูงสุดก็คือโฆษกอัยการสูงสุดฮะวันนี้คุณประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้เปิดเผยว่ากรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะคดียิ่งลักษณ์ย้ายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาติท่านผู้ชมคงจำได้ศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องนะคุณถวิลเนี่ยเป็นผู้ถูกย้ายและเป็นผู้เสียหายอัยการเป็นผู้ฟ้องอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วล่าสุดนะหลังจากขยายเวลาที่จะยื่นอุทธรณ์ไปแล้ววันนี้โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าอัยการสูงสุดเห็นชอบควรไม่อุทธรณ์คำพิพากษาคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับนะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือไม่อุทธรณ์อันนี้คืออำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของอัยการสูงสุดก็คดีจบรายงานระบุว่าอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นพ้องกับคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเห็นควรไม่อุทธรณ์และจะได้แจ้งให้ปปชทราบและรับฟังความเห็นของปปชเพื่อประกอบการพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตมาตรา 79 วรรค 2 ต่อไปโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยเพิ่มเติมว่าอธิบายเพิ่มเติมว่าตามกฎหมายป้องกันปราบปรามการทุจริตเนี่ยที่ให้แจ้งต่อปปชทราบแล้วก็ฟังความเห็นของปปชประกอบการพิจารณานั้นเมื่อปปชทำความเห็นก็จะส่งมาที่อัยการสูงสุดอีกทีนึงซึ่งความเห็นของปปชนั้นไม่ผูกมัดว่าอัยการสูงสุดจะต้องเห็นตามโดยปปชไม่สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้เองฮะนี่ล่าสุดทางอัยการสูงสุดเห็นว่าไม่ควรอุทธรณ์แล้วความเห็นที่ว่าไม่ควรอุทธรณ์เนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ปปชแล้วปปชว่ายังไงก็จะมีความเห็นสะท้อนกลับมานะคดีนี้ปปชเป็นคนชี้มูลความผิดเองค่ะก่อนจะส่งมาที่อัยการให้อัยการฟ้องใช่อัยการฟ้องแล้วศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องโดยองค์คณะพิพากษาว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีความผิดเนี่ยไม่เอกฉันท์นะแต่เสียงข้างมากไงก็เลยเป็นยกฟ้องอัยการสูงสุดก็ต้องพิจารณาว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ไปที่ไหนอุทธรณ์ไปที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาถ้าอุทธรณ์ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก็จะพิจารณาเลือกองค์คณะใหม่มานะจากผู้พิพากษาระดับสูงที่ไม่ได้อยู่ในองค์คณะที่ยกฟ้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันใหม่แต่ตอนนี้อัยการสูงสุดบอกว่าเห็นควรไม่อุทธรณ์อัยการสูงสุดก็จะส่งไปเรื่องไปที่ปปชปปชจะเห็นต่างไหมซึ่งถ้าปปชไม่เห็นต่างเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามกับปปชเหมือนกันว่าแล้วคุณชี้มูลไปยังไงตอนนั้นหรือถ้าปปชเห็นต่างเห็นว่าควรอุทธรณ์ส่งแจ้งมาที่อัยการอัยการไม่จำเป็นต้องไปทำตามความเห็นปปชนะแต่ว่าก็จะถูกบันทึกจดจานเอาไว้ในประวัติศาสตร์นะอันนี้คือคดีกรณีย้ายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาตินะฮะเพราะฉะนั้นปปชไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ด้วยตัวเองต้องเป็นอัยการสูงสุดเท่านั้นนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งคดีครับวันนี้โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็เปิดเผยว่าอัยการสูงสุดได้ไม่รับรองให้ฎีกาคดีที่พันธมิตรเป็นจำเลยนะคดีไหนนะกรณีนี้เป็นกรณีที่อัยการยื่นฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลและพวกก็คือบรรดาแกนนำพันธมิตรในการไปชุมนุมหน้ารัฐสภายุครัฐบาลสมัครนะปี 51ค่ะนะไปชุมนุมแล้วในที่สุดถูกดำเนินคดีอัยการฟ้องศาลนะกล่าวหาว่าพันธมิตรมีความผิดการชุมนุมไล่รัฐบาลสมัครปี 51ศาลพิพากษานะศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์ยกฟ้องตามศาลชั้นต้นค่ะทีนี้ในชั้นฎีกานะจะฎีกาเนี่ยอัยการสูงสุดนะจะต้องรับรองนะปรากฏว่าอัยการสูงสุดไม่รับรองให้ฎีกาความหมายก็คือคดีก็จะจบลงตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คือพันธมิตรไม่ผิดเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆอัยการสูงสุด
นะไม่ยื่นฎีกานะแต่ภาษากฎหมายคือไม่รับรองให้ฎีกานะแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดก็คืออัยการสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องนั้น ชอบด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วจึงมีคำสั่งไม่รับรองฎีกาเป็นผลให้คดีถึงที่สุดคือพันธมิตรเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีความผิดตามฟ้องนะนี่อีกคดีหนึ่งครับนะย้ำว่านี่คดีช่วงยุครัฐบาลสมัครปี 51นะก่อนหน้านี้คดีพันธมิตรก็คือคดีสนามบินอันนั้นศาลยกฟ้องในข้อหาหลักข้อหาก่อการร้ายแต่ผิดเรื่องพรกนะแล้วก็ชี้ว่าพันธมิตรชุมนุมโดยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นนี่คือคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้วก็การเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้2คดีที่มีความคืบหน้าวันนี้การประชุมคณะกรรมการพิจารณาเรื่องโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะหรือว่าเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตที่ว่ากันวันนี้ได้มีการประชุมกันคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับก็รับทราบนะว่าเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วก็มีการพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนนายกยืนยันว่าวันที่10 เมษายนจะได้ข้อสรุปทั้งหมดวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปแต่จะมีวันที่10 เมษายนจะเสนอครม.ในเดือนเมษายนแล้วกรอบเดิมก็คือไตรมาส 3ลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนไตรมาส 4เงินถึงพี่น้องประชาชนนะทีนี้วันนี้มีรายละเอียดอะไรที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจคือในบอร์ดการประชุมเนี่ยได้รับทราบข้อเสนอของกระทรวงการคลังซึ่งได้เสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการเติมเงินหมื่นนอกจากการออกพรบกู้เงิน500,000 ล้านที่ประชุมได้ให้กระทรวงการคลังสำนักงบไปพิจารณาให้ได้ข้อสรุปแล้วนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดสำคัญยังไม่ได้บอกว่าเอาตามนั้นนะแต่เสนอมาแล้วให้ไปดูรายละเอียดมาคือตอนนี้มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือไม่ได้ออกเป็นกฎหมายกู้เงิน500,000 ล้านคือใช้แหล่งเงินนะแหล่งเงินอื่นนอกจากการกู้เฉพาะ500,000 ล้านเป็นกฎหมายเฉพาะอันนี้ในการประชุมวันนี้นะฮะนักข่าวถามฮะในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์รัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะยังยืนยันคำเดิมว่า10 เมษายนจะชัดเจนนะว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่ออย่างไรขอให้ประชาชนรอฟังข่าวดี10 เมษายนเดินหน้าแน่นอนในระหว่างนั้นคุณลวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังฮะซึ่งก็เป็นคีย์แมนอีกหนึ่งคนที่สำคัญนะเพราะเป็นปลัดกระทรวงการคลังไงนะคุณลวรนนี่ย้ำว่า10 เมษายนจะได้รายละเอียดครบทุกอย่างตอนนี้ทุกหน่วยงานกลับไปทำการบ้านนะแล้วเชื่อว่าถ้ามีการแถลงข่าวจะมีความชัดเจนหลังจากนี้นักข่าวเลยถามตอนนี้เลยฮะเป็นไปได้ไหมเบื้องต้นใช้งบประมาณส่วนหนึ่งจากงบประมาณปี 68ใช้ในเงินงบประมาณปี 68เป็นไปได้ไหมนะไปฟังคำตอบจากปลัดกระทรวงการคลังแล้วก็รัฐมนตรีช่วยคลังเรื่องนี้ฮะแล้วก็ผมแต่ความเป็นไปได้เบื้องต้นก็คืองบส่วนหนึ่งจะอยู่ในงบปี 68ก็วันนี้ได้มอบกระทรวงการคลังกับสำนักงบประมาณไปดูนะครับเดี๋ยวเรามาทำการบ้านร่วมกันจริงๆมีหลายเรื่องเพิ่มเติมจากท่านปลัดนะครับมีทั้งเรื่องของแหล่งเงินแน่นอนนะครับทางกระทรวงการคลังกับทางสำนักงบประมาณไปดูมีเรื่องของรายละเอียดร้านค้าเงื่อนไขต่างๆมอบหมายกระทรวงพาณิชย์เรื่องของติดตามการทุจริตการใช้เงินผิดประเภทมอบหมายทางสำนักงานเห็นไหมเรื่องของแหล่งเงินเนี่ยกระทรวงการคลังไปดูสำนักงบไปดูในงบปี 68ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้กู้500,000 ล้านทั้งก้อนถ้าอย่างนั้นอาจจะมาใช้งบปี 68ด้วยแต่ก็บอกว่าแค่ไปดูก่อนนะแต่ทุกอย่างจะจบ10 เมษายนแน่นอนจะชัดเจนว่าจะเดินกันยังไงนะอันนี้ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์นี่พยายามจะย้ำนะแต่ทีนี้เราก็ต้องย้ำตรงไปตรงมาว่าถ้าแบบนี้แผนเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วถอยมาระดับหนึ่งแล้ว จะไม่ได้ออกกฎหมายกู้เงิน500,000 ล้านบาทเต็มๆนะถ้าเกิดเอาตามที่ให้กระทรวงการคลังไปพิจารณานะนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากก็10 เมษายนใช่ไหมคะต้องรอนะคะก่อนสงกรานต์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ